ำหรับคลิปนี้ป้าโนกี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ